ทะเลสาบอับราฮัมมีปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากก็คือปรากฏการณ์ฟองอากาศในผิวน้ำแข็งฟองอากาศนี้เกิดขึ้นเนื่องจากซากพืชที่ตายแล้วที่ก้นทะเลสาบย่อยสลายและปล่อยก๊าซมีเทนออกมาก๊าซนี้ก่อให้เกิดฟองอากาศใต้ผิวน้ำแข็งเมื่อทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งในช่วงฤดูหนาวทำให้เกิดภาพที่สวยงามน่าประทับใจเป็นพิเศษปรากฏการณ์ที่สวยงามตระการตานี้ทำให้ทะเลสาบอับราฮัมกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการชมทิวทัศน์ในฤดูหนาว